สวัสดีค่ะ ต่อไปจะเป็นการสาธิตการสร้างบทความให้จุมลาค่ะ ให้ล็อกอินเข้ามาที่หน้าแอดมินของจุมลาค่ะ เสร็จแล้วก็ไปที่ Content เลือก Article Manager ค่ะ เสร็จแล้วก็เลือก New ค่ะ ก็ Title นี่ก็คือหัวข้อบทความที่เรากำลังจะเขียนค่ะ RIS นี่ก็คือหัวข้อบทความเหมือนกันแต่ว่าทำเป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กถ้ามีช่องว่างให้ขีดกลาง เนื่องจากว่าระบบจะเอาไปทำเป็น URL อย่างนี้ค่ะเลยต้องใช้ภาษาอังกฤษค่ะส่วน Publish เนี่ยคือจะให้แสดงบทความตอนนี้เลยหรือไม่ถ้ากด yes เนี่ยก็คือพอกดsave แล้วก็จะไปแสดงในหน้าเว็บเลยกด no ก็คือทำบทความแล้วเก็บไว้ก่อนยังไม่เผยแพร่ค่ะ Front Page ก็คือจะให้ไปแสดงอยู่หน้าแรกหรือไม่ถ้าเรากด yes เนี่ยเขาจะแสดงทั้งในหมวดของตัวเองและไปแสดงอยู่หน้าแรกของจุมลาด้วยค่ะแต่ถ้ากด no ก็คือไม่ไปแสดงหน้าแรกแสดงเฉพาะอยู่ในหมวดที่เราเลือกค่ะ Section and Category ก็คือหมวดหมู่ที่เราจะให้บทความนี้ไปแสดงค่ะถ้าเรายังนึกไม่ออกเราก็เลือกเป็น Uncategorize ไปก่อนได้ค่ะเมื่อเรานึกออกแล้วหรือเราไปสร้างcategory and section เสร็จแล้วเราค่อยมาเลือกทีหลังก็ได้สำหรับลูกค้าที่ยังไม่ทราบวิธีสร้าง section and category เนี่ยลูกค้าสามารถไปดูจากวิดีโอที่เขียนว่าสอนสร้าง section and category ได้ค่ะในที่นี้ดิฉันจะเลือกเป็นสอนจุมลาดิฉันก็เลือกเป็นหมวดจุมลาแล้วก็สอนจุมลาส่วนด้านขวานี้ก็คือมีการกำหนดว่า access level นี่คือให้ใครดูบทความนี้ได้บ้าง author alias นี่ก็คือนามแฝงอะค่ะถ้าเราไม่ใส่อะไรเลยเขาก็จะเอาข้างบนนี้มาใส่ส่วน access level นี่ก็คือจะให้ใครดูบทความนี้ได้บ้างถ้าเราเลือกเป็น public ก็คือดูได้ทุกคนถ้าเราเลือกเป็น register ก็สมาชิกเท่านั้นที่ดูได้ถ้าเราเลือกเป็น special ก็ระดับสูงหน่อยตามที่เรากำหนดเช่น super user หรือ admin อย่างเงี้ยค่ะ create date ก็คือวันที่สร้างบทความ start publish ก็คือวันที่จะให้แสดงบทความนี้ค่ะถ้าเราไม่กำหนดอะไรเลยเขาก็จะเอาค่าปัจจุบันตอนเราสร้าง finish publishing ก็คือวันหมดอายุบทความเช่นเราอาจจะกำหนดว่าบทความนี้แสดงไปถึงสิ้นเดือนอย่างเงี้ยค่ะ parameter advanced ก็คือการกำหนดว่าให้โชว์หัวข้ออันนี้ลูกค้าสามารถลองกดดูก็ได้ค่ะมันก็คือตามตัวที่เขากำหนดนะคะ author name ก็คือชื่อผู้แต่งอะค่ะถ้าเราอยากให้โชว์ชื่อผู้แต่งเราก็กดโชว์ถ้าเราไม่อยากโชว์เราก็กด hide ค่ะเช่นบทความนี้ค่ะกดว่าไม่แสดงชื่อผู้แต่งเขาก็จะเป็นแค่บทความล้วนๆมาให้ค่ะส่วนบทความนี้กำหนดให้แสดงชื่อผู้แต่งเขาก็จะแสดงว่าเขียนโดยแอดมินวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่แล้วก็ให้แสดงปุ่มสำหรับทำเป็น Acrobat ปุ่มพิมพ์บอกเครื่องพิมพ์หรือปุ่มสำหรับส่งอีเมลให้เพื่อนอย่างเงี้ยค่ะส่วน Meta Information นี่ก็คือส่วนที่จะให้ช่วยให้ Google ค้นหาได้ไวหรือ Search Engine ค้นหาได้เร็วขึ้นหรือทำให้ติด Google หน้าแรกเร็วขึ้นนะคะ Description ก็คือพูดถึงว่าบทความนี้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเช่นสอนทำเว็บไซต์เบื้องต้นหรืออะไรก็ได้ค่ะเขียนประมาณไม่เกิน200คำ Keyword ก็คือคำที่จะให้ Search Engine หาพบง่ายๆค่ะเช่นมีคนพิมพ์คำว่าสอนทำเว็บไซต์อย่างนี้ค่ะเขาก็จะเอาหน้าเว็บเราไปแสดงสอนจุมลาอย่างนี้ค่ะแนะนำว่าให้ใส่ประมาณ5คำค่ะส่วนโรบอทก็คือจะให้โรบอทตัวไหนมาอ่านบ้าง Google Yahoo MSN ส่วน Author ก็คืออาจจะใส่เป็นชื่อเจ้าของบทความหรือใส่เป็นชื่อเว็บไซต์ไปเลยก็ได้ค่ะไปก็เป็นการพิมพ์บทความก็พิมพ์ไปปกติเหมือน Microsoft Word เนี่ยค่ะหรือจะ Copy อันที่เราพิมพ์มาแล้วมาใส่เลยก็ได้ค่ะแล้วก็แค่มาจัดกดเสร็จแล้วการปรับแต่งก็คืออาจจะคุมดำแล้วทำเป็นตัวหนาเป็นขีดเส้นใต้หรือเป็นตัวเอียงก็ได้ค่ะทำเหมือนที่เราใช้ Microsoft Word นะคะเปลี่ยนสีก็คลิกเปลี่ยนสีค่ะการเปลี่ยนขนาดตัวอักษรเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็คลิกเลือกหรือเราจะเอาตามที่เขากำหนดให้ก็ได้ค่ะเป็น heading 1 heading 2ถ้าต้องการสร้างตารางก็มาคลิกที่ตารางนี่ค่ะแล้วก็เขาจะกำหนดว่าจะเอากี่แถวกี่คอลัมน์เซลล์สเปซซิ่งเซลล์แพดดิ้งเป็นยังไงเซลล์แพดดิ้งก็คือ
จากขอบตารางมาถึงตรงนี้ค่ะเซลล์สเปซซิ่งก็คือจากข้างบนลงข้างล่างความกว้าง alignment ก็คือข้อความในตารางเนี่ยให้ชิดซ้ายชิดขวาหรืออยู่ตรงกลางความกว้างเนี่ยเราจะกำหนดไปตอนนี้หรือจะไปดึงเอาทีหลังก็ได้ค่ะ advance ก็คือกำหนดว่าตารางมีแบ็กกราวด์เป็นยังไงเป็นใส่รูปภาพแบ็กกราวด์ไหมถ้าเราต้องการใส่รูปภาพเราก็ใส่ URL ของภาพไปค่ะborder ก็คือขอบตารางใช้เป็นสีอะไรแล้วก็เลือกเอาค่ะสำหรับขอบตารางถ้าเรากำหนดเป็น0ถึงเราแสดงสีก็จะไม่แสดงค่ะยกเว้นเราจะกำหนดขอบตารางเป็น1ก็จะมีขอบตารางขึ้นมาถ้ากำหนดเป็น0คือไม่มีขอบตารางเสร็จแล้วกด insert ค่ะก็จะได้ตารางมาค่ะต่อไปก็พิมพ์ตารางได้ค่ะหรือเราจะกดลากดึงเอาค่ะกรณีที่เราไม่ได้กำหนดเราก็จับลากไปเลยสำหรับการเพิ่มรูปภาพก็คือคลิกที่ต้นไม้สีเขียวเนี่ยค่ะแต่ว่าดิฉันจะไม่รวมไว้ในวิดีโอชุดนี้เพราะว่าการเพิ่มรูปภาพนี่มันจะมีเนื้อหาเยอะค่ะมีการนำภาพขึ้นโฮสติ้งก็เลยแยกวิดีโอไปอีกอันนึงลูกค้าสามารถติดตามวิดีโออันที่2เรื่องการเพิ่มภาพได้ค่ะกับการเพิ่มมีเดียการเพิ่มวิดีโอค่ะการเพิ่ม YouTube เข้าไปก็สามารถติดตามได้จากวิดีโอถัดไปค่ะเสร็จแล้วเราก็กดเซฟค่ะ Apply นี่ก็คือพอเซฟเสร็จแล้วจะยังอยู่หน้าเดิมแล้วก็สามารถแก้ไขต่อได้แต่กรณีที่เรากดเซฟเนี่ยเขาจะออกไปด้านนอกเลยค่ะออกไปเมนูด้านนอกเสร็จแล้วก็จะได้บทความของเรามาเราสามารถมากด Publish ตรงนี้ก็ได้ค่ะถ้าเรากด Publish เนี่ยตอนนี้ก็แปลว่าเขาจะโชว์ที่หน้าเว็บให้เห็นเลยค่ะถ้าเราต้องการใส่หน้าแรกด้วยก็กดเปลี่ยนให้เป็นถูกเสร็จแล้วถ้าเราต้องการ Copy ไปทำอีกบทความหนึ่งเราก็สามารถกดตรงนี้ได้ค่ะ Copy เนี่ยกด Publish หรือ Unpublish ตรงนี้ก็ได้กด Archive หรือกด Chart กด Chart ก็คือลบไม่เอาแล้วสมมุติว่าเปลี่ยนใจไม่ทำเป็นทีหลังนะคะเราก็สามารถไปดูหน้าบทความที่เราเพิ่งทำมาได้เลยค่ะกด Preview เมื่อกี้เราเอาเก็บไว้ในหมวดสอนจุมราแล้วก็มาดูที่เมนูสอนจุมรานี่ค่ะก็จะมีบทความที่เราทำไปเมื่อกี้เพิ่มขึ้นมาแล้วค่ะพอเราคลิกดูก็จะมีเนื้อหาที่เราสร้างค่ะต่อไปก็ให้ลูกค้าศึกษาการเพิ่มรูปภาพในบทความจากหัวข้อการเพิ่มรูปภาพในบทความค่ะอันนี้ก็จะเป็นแยกเป็นวิดีโออีกชุดหนึ่งเสร็จแล้วก็ถัดไปก็เป็นการเพิ่มวิดีโอในบทความค่ะก็นี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนการสร้างบทความเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะ